วัสดีค่ะสองสาวแล้ววันนี้เรามาสวัสดีค่ะเอาแม่ทวีคนนึงไปไหนคะนิทวีนิทวีเจ้าภาพของเราค่ะดูที่นะมาต้อนรับแขกหน่อยมาทักทายแม่ก่อนเดี๋ยวมาค่ะมาแม่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเราอยู่บนเรือเราอยู่บนเรือแล้วนะคะตอนนี้เรืออะไรคะอลังกาคูดนี่นะคะก็แม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะก็หวังว่าปีหน้าจะมาใหม่จัดใหม่แล้วเจอกันค่ะแล้วเจอกันนะคะมายังทันอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะเราเจอกันค่ะชายง่วงนอนเรากำลังเตรียมสถานที่ให้พร้อมค่ะกำลังเตรียมนะคะค่ะก็เตรียมเครื่องเสียงค่ะก็คริสอะไรนะเมอรี่คริสต์มาสใช่ไหมคะอวยพรเลยค่ะแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเจอกันค่ะค่ะไม่นาทีแล้วเจอกันนะคะค่ะอันนี้เรามาขึ้นที่ท่าอันนี้อะไรสะพานกรุงเทพสะพานกรุงเทพค่ะก็เดี๋ยวเราก็จัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปนู่นเอเชียทีสนะคะเดี๋ยวเจอกันเอเชียทีสค่ะขอบคุณค่ะแม่ทั้ง4ท่านขอบคุณค่ะทุกคนนะคะลูกชายก็มาถึงแล้วสวัสดีค่ะน้องโอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงอ้าวทำอะไรคะลูกชายง่วงแล้วเอานอนไปก่อนลูกปวดหัวตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรสบายแล้วเดี๋ยวก่อนคุณอาบอกว่าจะมาด้วยอ่ะน้องดันคุณอาสิเอาสุดแต่ว่าไม่รู้ถึงนะไปดูนั่นกันไปดูลูกมันค่ะเดี๋ยวเอาให้เขาติดให้เขาเรียบร้อยก่อนนี่น้องตั๊กก็มาช่วยกันนะคะถ้าผมใช้ของผมใช้ของผมภาพเสียงชัดไหมคะจะได้เช็คเสียงด้วยให้ลูกตัดใจน้องนานสวัสดีทั้งบ้านหน่อยลูกน้องนานครับสวัสดีครับสวัสดีครับหล่อไหมล่ะลูกชายน้องนานไปไลฟ์สดให้แม่ดูเอ้ยน้องหล่อไหมล่ะสวัสดีแม่ทุกคนนะวันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือไอทิกใช่ไหมใช่ปะนี่เจอกันนะครับแม่สวัสดีครับมันต้องแนวนอนหรือแนวตั้งมันต้องแนวตั้งแนวนอนแล้วมันคอมเมนต์มาสวัสดีครับแม่เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันขออนุญาตพัดก่อนแม่ที่รอเอเชียทีสอยู่ที่เอเชียทีสเดี๋ยวเจอกันนะคะตอนนี้กำลังเตรียมเวทีกันค่ะนั่งเรือนี่เราต้องบินกลับบ้านไปทำงานแล้วเราไปกลับบ้านก่อนนี่ค่ะน้องนานหล่อมากค่ะวันนี้ก็เนี่ยเอาก็เห็นไหมคะก็อาจจะมีแม่ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานกรุงเทพค่ะท่าเรือเดี๋ยวกำลังอันนี้ท่าเรือต้นทางอะค่ะเดี๋ยวจะไปรับที่แม่ที่เอเชียทีสนะคะรอเดี๋ยวนะคะครับผมนี่กำลังตกแต่งค่ะกำลังจัดเตรียมเครื่องเสียงไว้ค่ะก็เดี๋ยวข้างหน้านี่ก็จะเว้นให้แม่ได้มาแดนกันนะคะวันนี้เราจะสนุกกันเต็มที่ค่ะ3 ชั่วโมงค่ะแต่ก็แม่ที่กำลังเดินทางก็รีบหน่อยนะคะเพราะว่าเขาตรงเวลาค่ะที่นี่เพราะมีเวลาให้15 นาทีที่จะขึ้นเรือแล้วก็ลงเรือนะคะแล้วก็ใครที่นำรถมาก็เอาบัตรที่จอดรถขึ้นมาสแตมป์บนเรือนะคะให้เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะฟรีค่ะอากาศวันนี้ก็สบายๆค่ะช่วงนี้ตอนนี้แดดตอนนี้ยังไม่มืดค่ะถ้าเย็นวันนี้ก็อากาศจะเย็นนะคะแต่วันนี้ก็คงจะไม่หนาวค่ะมันจะพัดไหมคะจะเอาอะไรมาพัดถ้าได้เชือกหาเชือกเดี๋ยวมามัดใส่ขาหน่อยก็จะใส่ขาเรื่องไหนเรื่องเชือกเขา
น้องก็ลงไปข้างล่างค่ะไปพักผ่อนน้องตักสวัสดีแม่ทางบ้านหน่อยลูก สวัสดีครับแม่ครับเห โอ้ นื่อย โห ครับแม่ ดูสิ โอ้โห แดงเถือกครับแดงเถือก เถือกเลยนะ โอเคตามสบายลูก ครับ เดี๋ยวเจอกับแม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศก็สบายๆค่ะไม่หนาว แต่เดี๋ยวพอมืดหน่อยก็น่าจะเย็นกว่านี้หน่อยนึงนะคะ ก็อยู่ทางนู้นทางเอเชียทิกก็จะมีแม่สีแล้วก็มีทีมงานค่ะ มีหนุ่มมีพ่ออ๋อมีมันดี มีทีมงานค่ะหลายคนนะคะ ตอนนี้ใครอยู่ที่เอเชียทีบ้างคะโต๊ะน้องก็จะตั้งน้องก็จะนั่งตรงนี้ค่ะกับพี่ฟ้าแล้วก็มี2 คนค่ะที่เวิร์กพอยต์ส่งมาดูแลนะคะ ตอนนี้ก็คือแม่เจ้าภาพก็จองก่อนที่ว่าน้องจะหมดสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นอย่านินทานะอย่านินทานะไหนโอ้โหเลิกเลยถ้าสครับเหรอคะ ดูสิแต่เราคนไม่ยอมแพ้กันเลย ตัวแม่ทัสกอตนะคะเอว แม่แสดงว่าเข่ายังดีใช่ไหมพี่ทวีเข่ายังดีนะ เวลา70 กว่าสัปดาห์ เข่ายังดีนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาตรงนี้ไว้สักก่อนได้ถ้าหากว่าเรือรอดประชาชนไปกลับ ไปกลับ แค่นั้นก็แค่เอียงตอนเขาลอดสะพานแค่นั้น เพราะว่าก็เขาจะล้ม เอาไว้ตรงนี้แหละมันยึดอะเขาจะได้ล้มเสาไง อันนี้คงที่สาวเราก็มัดทั้งหมดแล้วกันใช่อย่าไปมัดไม่มัดตายมัดให้มันกดได้ก็ยังจะมีมัดถ่ายแล้วก็เป็นหน้าเรา ที่เห็นก็คือสะพานกรุงเทพค่ะก็จะนั่งโต๊ะนี้ค่ะมุมเหมาะค่ะ ดูสิคะอุปกรณ์ตอนนั้นความแตก ที่ตั้งเหมาะๆหน่อยนะคะอุ้ยโทษทีค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้จะเวียนหัวหน่อย คุณโอ๊ตสมัยคุณโอ๊ตเรายังไม่ได้ถ่ายรูป ว่าเดี๋ยวรอลูกชายมาแล้วแม่ดาจะไป นี่เราพา ไปอยู่ใกล้ลูกชายนะคะก็จะไลฟ์สดให้ทางบ้านดูค่ะเอามาแล้วน้ำมาลูกน้ำอยู่ไหนลูกกินน้ำเดี๋ยวต้องสั่ง แผ่นได้ป่ะลูกน้องแมนได้แล้วพี่ขอบคุณค่ะไม่ใหญ่อ๋อนี่ของเขาเอามาให้ทานกันใช่ไหมคะจะได้ทานด้วยขอบคุณค่ะถ่ายรูปกันอยู่อร่อยจัดแม่จะถ่ายหมู่กับน้องไหมหน่อย นี่เราให้มันเสร็จก่อนไงหรือว่า เดี๋ยวมืด อ๋อ นี่ไงให้เขามายืนตรงนี้ ไม่เห็นมั่นดิ เอายังพร้อมยังเดี๋ยวนี้เราก็ถ่ายเลยอาจจะได้ถ่ายก่อนเอาลูกอ่ะทางนี้เอามาแล้วลูกมาแล้วโอ้โหนี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะนี่ทุกคนไปตรงนู้นสิคะ ลูกไว้ผมมา ไปถ่ายอะลูก แม่เขาไม่ได้มาหาหนูบ่อยๆเอาใครเป็นคนถ่ายคะ
ให้น้องน้อง แม่สกุล น้องฟ้าก็ได้ ให้น้องฟ้า อยู่ตรงนู้นมาตรงนี้ก็ได้ อันเนี้ยห้องที่ติดไหนแต่ละลูกค้าจะไปอยู่ เอาเลยลูก พี่ติ๋มมายืนตรงกลางสิคะ โต๊ะบังไหมคะ โต๊ะบังไหมลูก อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ให้แม่ต่างประเทศเขาจ่าย เราอยู่ประเทศไทยเจอลูกบ่อยแล้ว สลับข้างไปไหนล่ะเขาเวลาถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวหนูต้องเจอแม่อีกเยอะ ซ้อมไว้ก่อน ไม่แล้วก็ต้องขอเดี่ยวลูกด้วยนะขอเดี่ยวด้วย เต็มที่ครับวันนี้ เดี๋ยวขอลูกเดียวถ่ายก่อนขอเดียวหน่อยลูกหนูขอเดียวหน่อย น้องนางคนเดียว ขอเดียวอ่ะเอากล้องนี้ก็ได้ค่ะอันนั่นแหละพี่ทวีจ๋าโอเออเค1 2 3แม่ ขอบคุณครับลูกขอบคุณ หนีไปเลยเอาในกล้อง ขอบคุณวันนี้หนูต้องเจอเยอะ นี้ไปอย่างรวดเร็ว รู้ว่าหนูเหนื่อยแต่หนูต้องเจอแม่เยอะ ลูกขับรถมาเขาเหนื่อยฮะพี่ยังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวไม่ได้อ่านเลยยังไม่ได้อ่านไม่เดี๋ยวไม่ได้อ่านเองไม่เป็นไรตามสบายนวล ไม่จะเปิดก็ไม่เจอเลย เดี๋ยว เขาเท่าไร เขาไปไหนแล้วน่ะ ตรงไหนคนไหนจะได้เสร็ ค จ น งาน ที่ชื่อโดนอย่ามา ย่าอยู่เฉยย่าอยู่เฉยไม่เขาเป็นจัดให้อยู่ เดี๋ยวนะคะ ไม่เป็นไรการชมอะไรไม่ต้องชมอะไรขอโทษไม่ได้ โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ เดินตามสบายค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะปังเอาไม้อะไรมามันทำจะต้องออกมาเลย เลยต้องอยู่ข้างนี้อ่ะเพราะไหนต้องอยู่ไม่เห็นขับรถมาเลย สวัสดีค่ะ ทั้ง310 คนขอคนละ1แชร์นะคะ ลูกหล่อไหมคะแม่วันนี้ ติดมันก็ไม่เป็นไรติดมันก็ได้เอาที่ติด เอางี้เอาไม้ลงมาดีกว่าพี่น้องเราก็ไม่รู้ไงจริงของพี่เราก็ดีแล้วนะเราแต่ว่ามันเรื่องสัญญาณนะ พอแล้วค่ะมันเยอะเกิน สั้นกว่า ขอบคุณมากค่ะ พี่ถ่ายไหมอ่ะ สั้น เลย
ไม่ได้เอามา น้องแนนเอาอะไรมาบ้างอ่ะ น้องไม่ได้เอาอะไรมาเอาแต่ตัวมาเอาแต่ตัวน้องแนนเมื่อคืนมาถึงดึกก็เปล่าลูกมาถึงดึกไหมเมื่อคืนมาถึงไม่ดึกเหรอหนูได้นอนยังอ่ะได้นอนแล้วเหรอน อนน้อย นอนน้อยเอา มันกินได้หลายตอน นอนไม่หลับใช่ไหม แล้วที่จะเลือกได้เนาะ ดูเด็กน้อยไปก่อนนะคะ ยังไม่ติดยังไม่ได้ไปทำอันนี้ทำใหม่ไล่ใหม่ของไล่ก็20,000นะตา20,000แล้วก็ติดที่5ปีพี่จะตายแล้วเอาไปฟรีด้วย มารับเลยถ้าก็ไม่เอา 25,000 โอ้เป็นเมฆ มิดมากนี่ไม่กล้า แต่มันเป็นการมันเหนื่อยแล้ว จะเอาไปทำไมโอ้ยซื้อใหม่ดีกว่าอันนี้มันไปออกงานเลยจะเอาเลยเก็บไว้ใช้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่หาให้ราคาที่เอาวะไม่เข้า อย่าเพิ่งโทรมาค่ะอย่าเพิ่งขอโทษนะคะแม่กำลังไลฟ์สดค่ะอย่าเพิ่งโทรนะคะ มีอะไรติดต่อแม่สีได้เลยนะคะ ได้นะคะ หน่อยมานี่มีเพลงอะไรที่เต้นได้ไหมเพลงจักข้าวของค่ะมันเป็นชื่ออะไรขอเราจะมีชื่อเปิดเพลงให้เต้นไหมจากเครื่องเบรก อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
ความแข็งแรงพวกแม่มวลนี่สู้ไม่ได้ เขาบอกนั่งวันแล้วเขาจะไม่นั่ง ไลฟ์สตรีมพวกเราเล่นคาอะไรกัน มาดูแม่บ้าง ดูแต่ลูกชาย เดี๋ยวก่อนนะ นะคะจริงๆมีคนบอกไปแล้วค่ะบอกนะคะนี่ไม่นั่ง3 ชั่วโมงแม่ทวีหลงวันนี้ check 1 2 check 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 2 check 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 ได้เวลาไปรับนะคะ เพราะเรือที่นี่ตรงเวลาค่ะ ครับผม ความในใจ จะสอง check 1 2 2 A check 2จะสอง check 1 2 2ไล่อยู่พี่แม่มาดูเต็มเลย300-400 คนช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดานะคะหนูไม่ได้เอามือถือหนูลืมที่โรงแรมยังดีนะคะ ไม่หายโชคดีไม่หายอยู่แล้วแหละนะตรงนั้นมันไม่หาย เพราะว่าเว้นไว้นานเนี่ยไม่นานเลยนะเก็บไว้นานเลยนะมันจะรู้ตัว อ๋อหยิบ power bank จะให้น้องนันต้องขอบคุณน้องนันนะใช่ไหม ถ้าลืมออกมาตรงนั้นจริงใช่ที่ถ่ายรูปบรรยากาศในโรงแรมอะค่ะแล้วก็วางแล้วจำได้ว่าวางแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วลืมกลับไปใช่ แต่คิดว่าไม่หายหรอกน้องโอค่ะ เพราะว่าตัวเรื่องไอ้แผ่นเขาว่าแต่ทั้งหมดไม่ดาก็ไม่มีหน่อยก็ไม่มีคนก็ไม่มีเอาพี่ไปมีใครคนเดิมอยู่ไหนก็เลยรู้ตัวตอนก่อนจะขึ้นเรือแล้วเขาขับไปอยู่ไหน น้องโอเข้าเปล่าเนี่ยใครดูมองไม่เห็นน้องโอก็ตาไม่ค่อยดีชาร์จเข้าไหมลูกชาร์จเข้าไหมคะไม่เข้าเหรอทำไมเนาะน้องโอว่าแบตมาใช่ไหมให้เขาไปดีแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำไมมันไม่เข้าเนี่ยเดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยนะลบ เปลี่ยนไม้ได้ไหมอ่ะไม้ไม่ดีไม้ไม่ซอฟเสียงเลย check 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 มันสะดุดอ่ะ เหมือนถ่านมันจะหมดอะค่ะใช่ไหมไม่มีถ่าน check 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 ต้องหน่อยอย่าลืมป้ายไฟนะบอกไว้ก่อน check check ไม่เจอป้ายไฟไปถึง ไปถือที่ต่างจังหวัด ให้ไม่ดาวให้
G G G 1 2 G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  ทดสอบ G เช็คมันต้องมีไมค์หรอต้องมีไมค์หรอ เดี๋ยวพี่ ทำไมสายมันเป็นอะไรไม่ได้ทำยังไงให้ลูกยืมไมค์หน่อย G G ทดสอบ G G 1 2 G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  ทดสอบ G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  1 2 1 2 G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  ไม่อะไรต้องแม่ต้องให้มาสวยนะแม่ G G โอเคได้อยู่เพลงเลยนะ แล้วน้องนันจะไปเดินไปที่อื่นก็ไม่ได้เหรอไม่มีไม้ลอยเลย เอ้ยลงเพลงเดียว สิ อันนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ย แล้วแต่ ไม่จะ มันทำไม่เป็นนะพี่ เดี๋ยวให้อ๋อดูให้ อยากเล่นเพลงไหนวะฮะ เนี่ยค่ะเอาไม้นี่มา ขอบคุณแม่ฝันใจนะคะ เอาไม้แต่เดี๋ยวให้พ่ออ๋อดูค่ะ แค่ตรงนี้ยังไม่ถูกเลยแม่ ภาพเสียโอเคอยู่ไหมคะภาพเสียงยังโอเคไหมเราไปถ่ายรูปตรงหัวเรือกันไหมคะระหว่างตอนนี้มันแสง หัวเรือสวยมากค่ะ แต่ตัดกล้องตลอด เดินไปเลยไม่เป็นไรน้องโอ ตรงนี้ลงนะไม่ตัดกล้องไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องโอเดินไปเลย เดินธรรมดาค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ลูกพี่ยังอันนี้ชื่อลูกพี่ยัง ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวันสายลมเจ้านั้นจะพัดเธอกลับมานานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาจะมาอีกครั้ง
พี่ทำไมฮะท่านพี่กำลังใครทำอะไรฮะอันนี้ก็ได้นี่คิวอันไหนให้เราเข้ามาถ่าย2 อันเลยถ่ายทีละอันค่ะนับสามนะคะไปเรื่อย โอเคหลายรูปละ ๆขอให้หน่อยส่งให้ มองหาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวไม่แพ้ต่อไปนี้สัญญาจะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่สักวันอยากได้สักแก้วฮะจะดีครับพี่ขอแก้วหนึ่งครับหยิบเอาก็ได้พี่อะไรนะ ขออนุญาตนะครับ น้ำอะไรคะน้ำแก้ควยโอเค อันนี้เขาแก้ควยแท้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะไม่วางวางโต๊ะเลยน้ำมัน แก้ควยไหมแก้ควย น้ำมันไม่ใช่แอลไม่ใช่แอล หวานหวานหวานเหมือนคนเอามาเสิร์ฟเลย นี่ค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะ อันนี้แก้ควยของแท้ เติมมาเยอะได้เดี๋ยวถึงเวลาเรือก็จะออกแล้วไปรับที่ท่าเอเชียทิกนะคะ